เคยมีคนถามไหมตอนนี้กี่โมงแล้วเราตอบ1 ทุ่มปุ๊บอีกคนบอกเอ้าแล้วมันกี่โมงในนาฬิกาล่ะ จริง บางคนยังเถียงกันเลยนะว่าตี 5กับ5 โมงเช้าอันไหนก่อนกันแน่ งั้นวันนี้เรามาไขปริศนานี้กันค่ะว่าทำไมคนไทยถึงเรียกเวลาแบบทุ่มโมงตีแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้ระบบ 24 ชั่วโมงแบบทุกวันนี้ ย้อนกลับไปก่อนมีนาฬิกา คนไทยฟังเวลามากกว่าดูเวลาครับ กลางวันจะมีเสียงค้องเคาะกี่ครั้งก็คือกี่โมงนั่นแหละ ใช่เลยค่ะโมงมาจากเสียงโมงของค้องพอเคาะ1 ครั้งก็1 โมงเคาะ2 ครั้งก็2 โมงสื่อสารกันได้ทั้งวัดทั้งวังทั้งชุมชนเลยนะคะ แล้วระบบเวลาของไทยโบราณมันไม่ใช่ 24 ชั่วโมงอย่างทุกวันนี้นะครับ แต่มันเป็นระบบ 6 ชั่วโมง 4 ช่วง เช้า บ่าย ค่ำ ดึก แต่ละช่วงมี 6 ชั่วโมงเท่ากัน แปลว่าวันหนึ่งมี4 รอบของเวลาเช้า7 ถึง 11 โมงบ่าย1 ถึง 5 โมงค่ำ1 ถึง 5 ทุ่มดึกตี 1 ถึงตี 5พอฟังแบบนี้แล้ว5 ทุ่มของเราก็คือราวๆ23 นาฬิกาของสากลนั่นเองค่ะ ส่วนทุ่มนี่ไม่ใช่ชื่อเล่นครับ มันมาจากเสียงกลองทุ่มของกลางคืน ตอนนั้นวัดหรือวังจะใช้เสียงกลองบอกเวลา เพราะกลางคืนไม่ต้องการเสียงดังแสบหูแบบค้อง ก็เลยใช้เสียงกลองที่ทุ้มและไกลกว่าแทน นั่นแหละค่ะ ต้นกำเนิดของคำว่าทุ่ม เช่น1 ทุ่มก็แปลว่าเคาะกลอง1 ครั้งราวๆ19 นาฬิกา เป็นเสียงที่ชาวบ้านได้ยินแล้วรู้ว่าถึงเวลาจุดตะเกียงกินข้าวเย็น เรียกได้ว่าเวลาของเสียงผูกอยู่กับวิถีชีวิตจริง แล้วตีล่ะคะ ฟังดูเหมือนมีใครโดนตี ๆ ไม่ใช่ตีคนนะครับ แต่เป็นตีโลหะ สัญญาณยามหลังเที่ยงคืน เช่น ตีระฆัง หรือตีกลองบอกยาม เพราะช่วงนี้คนนอนหมดแล้ว จะไม่ใช้ค้องหรือกลองดังๆ แต่จะใช้เสียงเคาะเบาๆ เป็นจังหวะสั้นๆ เลยกลายเป็นตี 1 ตี 2 ตี 3มาจนถึงตี 5ฟังดูโรแมนติกนะคะ เหมือนสังคมที่ใช้เสียงเป็นนาฬิกาชีวิตจริง แล้วคนโบราณก็มียามด้วยครับ ใช้แบ่งกลางคืนเป็นช่วงๆ มีทั้งแบบ 4 ยาม ยามละ 3 ชั่วโมง กับแบบ 3 ยามตามคติพุทธบาลี ๆ เช่น ยามแรกปฐมยาม คือ 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ทุติยยาม 22 ถึง 02 นาฬิกา ปัจฉิมยาม 02 ถึง 06 นาฬิกา แต่แบบพื้นบ้านอาจแบ่งเป็น 4 ยาม ยาม 1 ยาม 2 ยาม 3 ยาม 4 2 ยามก็คือเที่ยงคืนพอดี เพราะงั้นเวลามีคนพูดว่ายาม3สมัยก่อนนี่ คนในหมู่บ้านรู้เลยว่าประมาณตี 2 ถึงตี 3ครับ ก่อนเรามีนาฬิกาแบบฝรั่ง ไทยก็มีของตัวเองนะคะ เช่น นาฬิกากะลา ขันน้ำเจาะรู นาฬิกาทราย นาฬิกาแดด แต่ละแบบสะท้อนความพยายามของคนไทยในการจับเวลาจากธรรมชาติ จนกระทั่งเข้าสู่ยุคของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงเป็นนักดาราศาสตร์ตัวจริงเลยครับ แล้วมองว่าเวลาที่ไม่แม่นยำคืออุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ พระองค์เลยโปรดให้สร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัย หอคอยติดนาฬิกา 4 ด้านที่วัดราชประดิษฐ์ ไว้เทียบเวลาโดยอิงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ กลายเป็นเหมือนหอนาฬิกากลางประเทศในยุคก่อนจะมีบิ๊กเบนซะอีก ใช่ครับ แล้วยังมีเจ้าพนักงานเทียบเวลาหลวง2 คน คนหนึ่งดูเวลากลางวันจากดวงอาทิตย์ อีกคนดูเวลากลางคืนจากดวงจันทร์ เพื่อให้เวลาในราชสำนักตรงเป๊ะทั้งกลางวันและกลางคืน เรียกได้ว่า time lapse สมัยรัชกาลที่ 4 เลยครับ พอมาถึงรัชกาลที่ 5 บ้านเมืองเริ่มมีรถไฟ โทรเลข การติดต่อระหว่างเมือง ก็ต้องใช้เวลาเดียวกันทั้งประเทศ ไม่อย่างนั้นรถไฟจะชนกัน จริงครับ รัฐเลยเริ่มกำหนดเวลาหลวงให้ตรงกันหมด และเริ่มใช้ปฏิทินสุริยคติสำหรับราชการนับตามดวงอาทิตย์ เพื่อให้สอดคล้องกับสากลมากขึ้น จากเวลาที่เคยอิงเสียงคล้องและกลอง ก็กลายเป็นเวลาที่อิงเข็มนาฬิกา เหมือนเรากำลังเปลี่ยนจากวัฒนธรรมเสียงไปสู่วัฒนธรรมตัวเลข แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในรัชกาลที่ 6 ปีพศ 2462 มีพระราชกฤษฎีให้ใช้เวลาอัตราหรือ Standard Time ให้ประเทศไทยอยู่ที่ GMT+7 เท่ากับเร็วกว่าเวลาลอนดอน 7 ชั่วโมงพอดี ร
ริ่มมีผลจริงวันที่ 1 เมษายน พศ 2463 ซึ่งตอนนั้นกรุงเทพต้องเร่งนาฬิกาให้เร็วขึ้น 18 นาที จากระบบเดิมที่เรียกว่า Bangkok Mean Time เพราะเดิมเราช้ากว่า GMT ประมาณ 6 ชั่วโมง 42 นาที เรียกได้ว่าตั้งแต่วันนั้นประเทศไทยเข้าสู่เวลาโลกอย่างเป็นทางการ รถไฟ โทรเรียก เรือเดินสมุทรต้องเทียบเวลาตาม GMT+7 ทั้งหมด และต่อมาในยุครัฐนิยม สมัยจอมพลป. ปี 2485 ก็มีการกำหนดแนวคิด วันละ 24 ชั่วโมง แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่ากัน ทำงาน 8 ชั่วโมง ส่วนตัว 8 ชั่วโมง พักผ่อน 8 ชั่วโมง กลายเป็นรากของวัฒนธรรม คนตรงต่อเวลาของไทยยุคใหม่ค่ะ พอเข้าสู่ยุควิทยุกระจายเสียงช่วงพศ 2470 ถึง 2480 สถานี HSPJ ที่พญาไทก็จะมีช่วงสัญญาณตั้งนาฬิกาทุกวันตอน 10 โมงกับ 3 ทุ่มให้คนเทียบนาฬิกาเองได้เลย แล้วหอนาฬิกาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสมัยใหม่ ตั้งอยู่แทบทุกจังหวัด เหมือนประกาศว่า เมืองเราก็เดินตามเวลาสากลแล้วนะ นั่นสิครับ ในเมื่อใช้ระบบ 24 ชั่วโมงแล้ว ทำไมคนไทยยังพูดว่า 2 ทุ่ม ตี 3 บ่ายโมง เพราะคำพวกนี้มีอารมณ์และภาพค่ะ พูดว่า 2 ทุ่มก็รู้สึกถึงตอนค่ำๆเย็นๆไม่ร้อน แต่พูดว่า 20 นาฬิกา มันฟังเหมือนเวลาเครื่องจักร ใช่ครับ มันคือ 2 ระบบเวลาอยู่ร่วมกัน เวลาทางการใช้ 24 ชั่วโมง ส่วนเวลาชีวิตยังใช้ทุ่มโมงตี เพราะมันคือเสียงของวัฒนธรรมที่ฝังอยู่ในภาษา อย่างสำนวนไกลปืนเที่ยงก็ยังอยู่ มาจากเสียงปืนสัญญาณเที่ยงวันสมัยรัชกาลที่ 5 ใครอยู่ไกลจนไม่ได้ยิน ก็เรียกว่าไกลปืนเที่ยงไงคะ ถ้ามองให้ดีนะครับ เวลาของไทยคือเรื่องเล่าของการปรับตัว จากเสียงคล้อง กลองและยามกลางคืน สู่เข็มนาฬิกาและสัญญาณวิทยุที่บอกเวลาแบบโลกสากล มันคือเรื่องราวของประเทศที่เรียนรู้จะเทียบเวลาใหม่ แต่ก็ยังไม่ลืมเสียงเก่าๆที่เคยเตือนให้เรากินข้าว นอนและตื่นตอนย่ำรุ่ง ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ